หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายผ่านพ้นไปสมิงยอดได้ช่วยเหลือเจ้าธงให้หลุดพ้นจากมนต์ดำแล้วรับไว้เป็นศิษย์เอกเพื่อช่วยดูแลปกปักรักษาผืนป่าศักดิ์สิทธิ์ทุกสรรพสิ่งดูเหมือนจะกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งแต่ทว่าความโลภของมนุษย์นั้นลึกล้ำและมืดมิดยิ่งกว่าเหวสุดยังลึกลงไปในถ้ำวิปัสสนาในขณะที่สมิงพรายยอดกำลังหลับตาเข้าฌานสมาธิอยู่นั้นจู่ๆคิ้วเข้มก็ขมวดเข้าหากันจิตญาณอันแหลมคมของผู้พิทักษ์สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความตายและจิตมุ่งร้ายที่คืบคลานเข้ามาจากทางชายป่าฝั่งหมู่บ้านชายดงมันเป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยสมิงยอดลืมตาขึ้นช้าๆในตาสีอัมพันวาวโรจน์ในความมืดเขากัดฟันกรอดเสียงทุ้มต่ำเอ่ยพึมพำกับตัวเองอย่างดุดันสมิงยอดเอ่ยกับตนเองเบาๆว่าพวกมึงนี่มันรนหาที่ตายจริงๆข้าเคยเมตตาปล่อยพวกมึงรอดชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ความโลภมันคงบังตาจนไม่ห่วงชีวิตสินะได้ในเมื่อป่าคือที่ตายที่พวกมึงปรารถนาคราวนี้ข้าก็จะดับชีวิตพวกมึงเองตัดมาที่ชายป่าฝั่งบ้านชายดงเสียงรองเท้าคอมแบทและรองเท้าเดินป่าจำนวนมากย่ำเหยียบกิ่งไม้แห้งและใบไม้ดังกรอบแกรบเสียงสะพายปืนกระทบกันดังลั่นป่าขบวนมัจจุราชกำลังย่างกรายเข้าสู่เขตห่วงห้ามกลุ่มชายชะกันพร้อมอาวุธสงครามครบมือเกือบ20ชีวิตกำลังเดินแถวเรียงหนึ่งฝ่าดงทึบเข้ามานำขบวนโดยชาติชายเศรษฐีหนุ่มใจบาปที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากคมกรงเล็บของสมิงยอดครั้งนี้มันกลับมาพร้อมกองกำลังจัดเต็มแววตาของมันเต็มไปด้วยความแค้นและความโลภและที่เลวร้ายไปกว่านั้นในขบวนของมันไม่ได้มีแค่อาวุธหนักแต่มันยังพกตัวอันตรายมาด้วยหมอผีดำจอมขมังเวทผู้มีจิตใจอำมหิตคนที่เคยลอบทำของใส่เจ้าถงจนต้องกลายเป็นสมิงคลุ้มคลั่งมันเดินยิ้มกริ่มยังย่ามใจท่ามกลางการนำทางของพรานเท่าสนที่แม้ในใจจะยังคงหวาดผวากับอาถรรพ์เจ้าป่าแต่เมื่อนึกถึงส่วนแบ่งมหาศาลจากขุมทรัพย์ความละโมบก็กลืนกินความกลัวไปจนสิ้นพวกมันหารู้ไม่ว่าทุกย่างก้าวทุกการกระทำกำลังตกอยู่ในสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาจากบนกิ่งไม้ใหญ่ในเงามืดสมิงธงในร่างของเสือโครงลายพาดกลอนขนาดใหญ่ซุ่มเงียบอยู่เหนือหัวพวกมันในตาของเสือหนุ่มจ้องเขม็งไปที่หมอผีดำศัตรูคู่อาฆาตที่เคยทำลายชีวิตตนกรงเล็บแหลมคมกลางออกจิกเปลือกไม้จนทะลุสัญชาตญาณนักล่าและแรงแค้นพุ่งสูงพร้อมที่จะบดขยี้ศัตรูของมันแต่ทว่ากลุ่มผู้บุกรุกก็ไม่ได้ไร้ฝีมือเสียทีเดียวพรานเท่าสนยกมือขึ้นสุดแขนพร้อมเสียงดึงลูกเลื่อนปืนไรเฟิลดังแกรกพรานเท่าสนเสียงเครียดกระซิบสั่งการว่าหยุดทุกคนหยุดเดินเดี๋ยวนี้พรานเท่าสนชูมือส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดนิ่งแก่ประทับปืนไรเฟิลขึ้นประทับบ่ากวาดสายตาอันฝ้าฟางแต่มองทะลุความมืดไปรอบทิศทางจมูกของพรานเท่าสนสูดดมลมที่พัดมาอย่างระแวดระวังชาติชายที่เดินตามมาติดชะงักเท้ารีบเดินขึ้นมาขนาบข้างด้วยความหงุดหงิดชาติชายถามด้วยความหงุดหงิดว่ามีอะไรวะตาเท่าทำไมจู่ๆถึงสั่งหยุดเดินพรานเท่าสนเสียงสั่นเล็กน้อยแต่จริงจังข้าได้กลิ่นเสือกลิ่นสาบมันแรงมากในชาติมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละสั่งคนของนายระวังตัวให้ดีปลดแส้ปืนซะสิ้นเสียงพรานเท่าสนชาติชายหน้าตึงทันที
มันรีบพยักหน้าแล้วถอยกลับไปยืนอยู่ตรงกลางขบวนที่มีลูกศรคุ้มกันแน่นที่สุดเสียงปลดเซฟตี้ปืนดังระงมไปทั่วบริเวณบนต้นไม้ใหญ่สมิงธงเห็นลูกศรคนหนึ่งเดินแตกแถวออกมายืนอยู่ใกล้กับจุดที่ตนซุ่มอยู่มันย่อตัวลงสุดเตรียมพุ่งกระโจนลงไปขย่ำคอหอยระบายความแค้นแต่ในเสี้ยววินาทีที่กล้ามเนื้อขาหลังกำลังจะออกแรงสปริงตัวสมิงยอดส่งเสียงผ่านจิตว่าหยุดอย่าเพิ่งทำอะไรพวกมันเจ้าธงเสียงทุ้มกังวานอันทรงพลังและเปี่ยมด้วยตบะบารมีดังแทรกเข้ามาในโสตประสาทของสมิงธงโดยตรงสมิงยอดยังคงส่งเสียงผ่านจิตว่าพวกมันมากันมากและมีอาคมของไอ้หมอผีดำคอยคุ้มกันเอ็งรีบถอยกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งวูวามสมิงธงชะงักงันมันจำได้ทันทีว่านี่คือกระแสจิตของสมิงยอดผู้เป็นทั้งอาจารย์และผู้มีพระคุณแม้ในใจจะคุไปด้วยไฟแค้นที่อยากจะฉีกร่างไอ้หมอผีดำให้ขาดเป็นชิ้นๆแต่คำสั่งของอาจารย์ถือเป็นประกาศสิทธิ์เสือหนุ่มพ่นลมหายใจออกทางจมูกเบาๆเป็นการข่มอารมณ์ก่อนจะค่อยๆก้าวถอยหลังกลืนร่างหายลับไปในเงามืดของดงดิบอย่างเงียบเชียบปล่อยให้พวกมนุษย์ใจบาปยืนระแวงและหวาดผวาอยู่ท่ามกลางป่าลึกรอคอยเวลาที่ผู้พิทักษ์ที่แท้จริงจะมาทวงคืนความยุติธรรมหลังจากสมิงธงเร้นกายกลืนหายเข้าไปในเงามืดชั่วครู่ต่อมาบรรยากาศอึมครึมที่กดทับขบวนของพวกคนใจบาปก็ค่อยๆคลายตัวลงกลิ่นสาบสางของสัตว์นักล่าที่เคยลอยคลุ้งจางหายไปจนหมดสิ้นพรานเท่าสนค่อยๆลดกระบอกปืนไรเฟิลลงเหนือตักปาดเหงื่อเย็นเฉียบที่ผุดพรายเต็มใบหน้าเหี่ยวย่นแกถอนหายใจยาวก่อนจะหันไปพูดกับชาติชายด้วยน้ำเสียงแผ่วเบามันไปแล้วนายชาติมันคงแค่มาดูลาดเราดูท่ามันคงรู้ว่าพวกเรามากันเยอะแถมมีของดีคุ้มตัวเลยไม่กล้าพลีผลามชาติชายแค่นเสียงหัวเราะในลำคอ นึกว่าแน่ที่แท้ก็แค่เสือขี้ขลาดเอาล่ะพวกเราเดินทางกันต่อคอยวัดระวังหลังให้ดีใครเจออะไรแปลกๆยิงทิ้งได้เลยไม่ต้องรอคำสั่งเสียงฝีเท้าคนย่ำใบไม้เดินต่อไปแต่ทว่าพวกมันก้าวเดินต่อไปได้ไม่ถึงอึดเดียวธรรมชาติรอบตัวก็พลันเงียบสงัดลงอย่างน่าประหลาดไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหรือนกกลางคืนก่อนที่ความเงียบนั้นจะถูกฉีกกระชากด้วยเสียงกำปนาตเสียงแผ่นดินสั่นสะเทือนต้นไม้ใหญ่หักโค่นดังลั่นสนั่นป่าเสียงช้างร้องประสานเสียงดังกึกก้องป่าแตกนั่นคือคำเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวของพรานเท่าสนเสียงแผ่นดินลั่นสะเทือนเลื่อนหลันราวกับแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ต้นไม้เบื้องหน้าสั่นสวัยอย่างรุนแรงและเพียงชั่วพริบตาเดียวโขลงช้างป่าตัวมหึมานับร้อยตัวก็พุ่งทะลวงฝ่าดงทึบออกมาจากทุกทิศทุกทางพวกมันวิ่งกรูเข้าใส่ขบวนของกลุ่มคนโลกด้วยความเกรี้ยวกราดดังน้ำป่าสีมนที่ไหลหลากทะลักทลายไม่หยุดยัง้งเสียงปืนสาดกระสุนสเปะสปะเสียงคนหวีดร้องด้วยความตื่นตระหนกทับซ้อนกับเสียงช้างคำรามชาติชายเฮ้ยช้างหนีวอยความโกลาหลบังเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีลูกสมุนบางคนสติแตกทิ้งปืนวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงบ้างพยายามกระโจนหลบหลังหินใหญ่แต่พละกำลังของสัตว์ใหญ่ที่กำลังบ้าคลั่งนั้นมหาศาลเกินต้านทานร่างของลูกสมุนหลายคนที่หนีไม่ทันถูกฝ่าเท้าอันหนักอึ้งของโขลงช้างเหยียบย่ำบดขยี้จนจมดินเสียงร้องโหยหวนดังระงมแข่งกับเสียงคำรามของพญาคชสารก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนหายไปใต้ฝุ่นดินที่คละคลุ้งเมื่อพายุคชสารพัดผ่านไปจนเสียงฝีเท้าเงียบสงบลงสภาพป่าบริเวณนั้นราบเป็นหน้ากลองฝุ่นดินลอยคลุ้ง
จากกองกำลังเกือบ20ชีวิตบัดนี้เหลือรอดเพียงชาติชายพรานเท่าสนหมอผีดำและลูกสมุนที่แอบหลังหินรอดตายมาได้หวุดหวิดอีกเพียง5 คนเท่านั้นพวกมันตะเกียกตะกรายลุกขึ้นมาด้วยสภาพสะบักสะบอมเนื้อตัวสั่นเทาจ้องมองซากศพของพรรคพวกด้วยความหวาดผวาตัดภาพไปที่ยอดหน้าผาสูงชันห่างออกไปไม่ไกลนักณจุดที่มองเห็นเหตุการณ์เบื้องล่างได้อย่างชัดเจนพญาช้างเผือกสหายของป่าศักดิ์สิทธิ์ยืนตระหง่านทอดสายตามองผลงานของตนด้วยความสงบนิ่งโดยมีชายหนุ่มร่างกำยำคือยอดยืนกอดอกนิ่งขรึมอยู่เคียงข้างท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาและข้างๆกันนั้นสมิงธงในร่างมนุษย์กำลังนั่งยกยิ้มมุมปากในแฝงด้วยความสะใจที่ได้เห็นพวกคนชั่วต้องชดใช้กรรมสุดท้ายขบวนล่าสมบัติที่พังพินาศจำต้องหอบความปราชัยถอยร่นออกจากป่าศักดิ์สิทธิ์ไปอีกคราแต่ในจังหวะที่พวกมันกำลังจะล่าถอยนั่นเองหมอผีดำสัมผัสได้ถึงพลังอะไรบางอย่างมันหยุดเดินค่อยๆหันควับกลับมาในขุ่นมัวที่เต็มไปด้วยอาคมดำมืดตวัดขึ้นไปจ้องเขม็งยังยอดหน้าผาสูงสายตาของมันประสานกับยอดพอดีราวกับรู้ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังทันทีหมอผีดำเสยะยิ้มเหี้ยมเกรียมกำไม้เท้าอาคมในมือแน่นเสียงแหบพร่าอาฆาตมาดร้ายลอดรายฟันออกมาเก่งนักนะมึงฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เจ้าป่าคราหน้ากูจะเอาเลือดมึงมาเส้นผีพรายของกูให้จงได้